จะเอ๋อันนี้ฮัลโหลอ๋อนี่นี่ฮัลโหลช่วยอีกเลยสุดท้ายหมาป่าก็กินทุกอย่างจนหมดนิทานเรื่องที่สอนชีวิตว่าคนโง่เฮ้ใครให้ขึ้นอย่าเฮ้ยโอ้ลงมาเลยมึงด้วยร้องเพลงด้วยเหรอเดี๋ยวไก่เราจะตากูเจ้าที่ตา你在做什么啊？你จะเอ๋โอ้นี่โอ้โอ้อีกเด็ก